วัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมคาร์โอเกะนะผมและตอนนี้เราได้สินค้าใหม่จากเคทูโฮมนะครับผมนั่นก็คือนับโว NK55 นะครับผมซึ่งไอ้นับโว NK55 เนี่ยเป็นตัวพัฒนามาจากนับโว NK50 นะครับผมซึ่งอัปเกรดไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมมาเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าไอ้เจ้านับโว5 NK5 เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะผมมาดูที่กล่องก่อนเลยนะครับกล่องขึ้นกล่องก่อนมาดูตรงนี้นะบอกว่านักคานิเคิลบูสวิตนะครับผมลำโพงนี่นะสามารถกดได้ถึง9 ปุ่ม9 ที9 โหมด2 ฮัตทีนะครับ7 ดาวไลท์นี่ฮะเป็นท่อมแล้วก็เกมมิ่งคีย์บอร์ดโมเดล NK55 นะครับผมเลยนะมาดูตรงขอบๆนี่ผมแล้วมาดูด้านหลังเลยด้านหลังมีบอกนะเนี่ยเศษเหล็กลูมินอลเป็นคอมพิวเตอร์ดีสวิตโอ้จะถึงไลฟ์โหมดนะมีงานฟังก์ชันทั้งหมดแล้วก็ผมจะมีทั้งหมดดูนี่นะซัพพอร์ต Windows และ Mac OS นะครับผมนี่อะไรเนี่ยกับที่แคปไว้เขียนเรื่อยๆเป็นเกมบาร์โค้ดตรงนี้อันนี้แหละนี่ฮะบอกนะราคาจำหน่ายณจุดขายผลิตในประเทศจีนนี่สินค้าจะมีคีย์บอร์ดขึ้นมาหรืออะไรก็มีแค่นี้แหละนี่คือแล้วกล่องของตัวNK55นะครับหัวอีกหายโอเคแล้วมาดูในตัวที่บอกนี้เอามาลันทดผมออกก่อนครับผมเท่นี่ฮะและนี่คือฟังก์ชันแรกนะครับผมซึ่งฟังก์ชันแรกนี่จะเป็นลูกเล่นลูกวิ่งนะไปวิ่งนะเป็นสายวิ่งเป็นอะไรจะไปดูสายวิ่งนะและนี่คือมือขวาของผมนะครับมาดูที่ฟังก์ชันแรกเลยดีกว่าเป็นก็ยากไม่ได้มาทดสอบว่าFN2นี่ฮะเป็นไฟลิ่งเป็นกระตุกนะครับแบบดิโก้มั้งครับต่อไปฮะ FN3 จะเป็นนี่ครับหลักสีเรื่อยๆนะครับเป็นสบายฟังก์ชันแล้วก็เลขสีจะเป็นไฟวิ่งแบบนี้นะครับเดี๋ยวซื้อไปนั่นเองมาปรับความเร็วได้ด้วยนะเนี่ยแล้วก็เซตอัพนะครับเร็วขึ้นนะอันนี้คือปกติแล้วก็ช้านะครับผมแล้วก็ไปฮะ5เป็นไฟเดือนกดอีกครั้งก็จะเป็นสีนะครับต่อไปฮะฟังก์ชันที่6เป็นไฟวิ่งเข้ามานะครับผมสามารถเป็นทิศทางได้นะครับผมเนี่ยจะเป็นออกนะแล้วสามารถปรับความเร็วได้นะครับผมช้าโอเคไปดูฟังก์ชันต่อไปฮะที่7ครับเป็นคัสตอมโหมดนะครับซึ่งปัญหาที่ผมมีนะผมคือผมไม่สามารถตั้งได้เดี๋ยวผมดูทำให้เป็นนี่แหละทั้งวันเลยเอาไปดูเรื่องต่อไปฟังก์ชันที่8ครับผมจะเป็นแบบนี้แบบที่ก็จะมีไฟออกเหมือนกันครับ
เป็นชุดอะไรมาแล้วโอเคนะฟังก์ชันที่9ครับผมนี่ฮะดูฮะชอบฟังก์ชันนี้มากเลยนะผมสามารถเปลี่ยนสีได้โดยการกดฟังก์ชันแล้วก็ขึ้นนะครับผมจะเปลี่ยนสีนะฮะเปลี่ยนสีเรื่อยๆฮะปุ๊บเปลี่ยน3สีนะครับผมแล้วก็จะมีสลับสีนะครับผมเนี่ยฮัลโหลเทสนะจะจับเสียงจับเจ้าตัวนี้เนี่ยจะมาจับเสียงได้นะแต่ผมไม่รู้ว่าสามารถใช้ไมค์ในคอมได้หรือเปล่าครับผมมากลับไปที่ฟังก์ชัน1กันฟังก์ชันที่1จะเป็นพวกจะคู่ครับผมโอเคนี่ครับฟังก์ชันที่1เรามาฟังเสียงกันดีกว่านะผมว่ามันเป็นยังไงนะผมปิดพัดลมก่อนมาฟังกันเลยมันมือดีนะผมแล้วมาดูที่ปุ่มหน้าปุ่มแบบนี้นะครับหรือว่าถ้าใครไม่อยากนี่ไม่อยากแบบว่าเอานิ้วงัดด้วยตัวเองไม่อยากเอานิ้วงัดนะผมมันจะมีเจ้าตัวงัดคีย์บอร์ดมาให้นะผมเนี่ยมาดูอะเอาลงไปครับผมให้มันลงล็อกก่อนนะครับผมแล้วก็สามารถดึงออกได้ครับอีซี่นะครับผมโอเคใส่เหมือนเดิมโอเคนะครับผมตัวนับโบ NK5 ก็มีแค่นี้ละมั้งครับผมที่ผมดูมานะฮะถ้าใครอยากดูวิธีครับหมวกนะแนะนำให้ไปดูของคนอื่นนะครับผม